คุณอยู่กับ Digital Break Time Podcast สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกเช่นเคยครับกับแบงค์นะครับวันนี้เรามาพูดถึงเรื่องของอัปเดตนิดหน่อยละกันเรื่องของ Shopee Ad เนาะจริงๆ Shopee Ad อะเฮ้ยเราเพิ่งเห็นว่ามันมีอัปเดตใหม่ไว้อัปเดตในที่นี้คือสร้างโฆษณาสินค้าแบบกลุ่มจัดกลุ่มได้แล้วหรือเป็นแอดกลุ่มนั่นเองเนาะเป็นฟีเจอร์ใหม่ที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยหลายๆคนน่าควรจะลองทำเนาะอันนี้ต้องบอกก่อนว่ามันมานานหรือยังไม่รู้มากเลยเมื่อไหร่ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าเราก็เพิ่งเห็นใช่ว่าบางคนอาจจะมองว่าอุ้ยมันอาจจะมานานแล้วก็ได้คุณแบงค์แต่ว่าอันเนี้ยเราเพิ่งเห็นจริงๆนะเพราะว่าปกติแล้วอะเราใช้ Shopee Ad ทุกวันอยู่แล้วเพราะว่าเราก็ยิงแอดใช่ไหมแต่ว่าส่วนใหญ่จะเป็นการปรับบัดเจ็ตปรับนู่นปรับนี่ปรับไส้ในอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเฮ้ยเขาเรียกอะไรพอมัน stable แล้วนะเราไม่ได้แบบว่าเฮ้ยอาจจะมีบ้านที่การสร้างแอดใหม่อะไรเงี้ยแล้ววันเนี้ยแบบจะลองสร้างแอดใหม่ใช่ปะเฮ้ยลองดูแล้วเอ้ยมันมีให้แบบว่าสร้างกลุ่มเป็นแบบแอดกรุ๊ปเอาหลายๆสินค้ามาขยุมรวมกันได้แล้วเว้ยรู้สึกแบบเฮ้ยนี่มันเขาเรียกอะไร Shopee Ad ในที่สุดก็สามารถทำได้แบบ TikTok Ad ในที่เป็นฝั่ง GMV Max เนาะแล้วก็พวกของ Lazada Ad ที่เป็นฝั่ง Sponsor Discovery ที่จัดกลุ่มได้อยู่แล้วเนาะเรารู้สึกว่าเฮ้ยนี่แหละมัน Shopee เนี่ยเอามาเทียบกันเลยตรงนี้เนาะแล้วเราต้องบอกก่อนว่าเราได้ลองใช้ฟีเจอร์นี้แล้วว่าจัดกลุ่มแล้วเฮ้ยมันเป็นยังไงดีไหมใช้งานง่ายไหมอะไรยังไงเนาะโอเคก่อนที่เราจะมาเริ่มกันเนาะว่าอธิบายก่อนว่าทำโฆษณา Shopee Ad แบบโฆษณาแบบจัดกลุ่มเนี่ยแบบกลุ่มเนี่ยแบบแอดกลุ่มเนี่ยทำยังไงเนาะอันนี้ก็คือให้เข้าไปที่ Shopee Ad ได้เลยเนาะถ้าใครไม่เห็นภาพเนาะเข้าไปดูใน YouTube ได้นะครับแต่ว่าเราอธิบายแบบคร่าวๆแล้วก่อนละกันก็คือไปที่ Seller Center เนาะแล้วก็ไปที่ Marketing Center แล้วก็ฝั่งที่เป็น Shopee Ad เนาะอันนี้คนที่ทำ Shopee Ad อยู่แล้วก็คือเข้าไปหน้าแดชบอร์ด Shopee Ad นั่นแหละแล้วก็กดปุ่มที่สร้างโฆษณาสินค้าใหม่นะโฆษณาใหม่ปุ่มสีส้มเนี่ยอยู่ทางขวามือบนนะฮะแล้วก็เลือกที่เป็นโปรโมทสินค้านะครับแล้วก็เลือกสินค้าด้วยตัวเองเนาะแล้วก็เลือกสินค้าอย่างน้อยมา2สินค้าพอเราเลือก2สินค้าเสร็จปุ๊บกดคอนเฟิร์มอะไรปุ๊บเนี่ยข้างล่างมันก็จะมีบอกว่าเฮ้ยให้เราเลือกโปรโมทว่าเป็นสร้างแบบกลุ่มโฆษณามันมีแบบเดี่ยวกับแบบกลุ่มใช่ปะถ้าเราเลือกมา2ชิ้นอย่างน้อย2ชิ้นมันก็จะมีปุ่มขึ้นมาให้ว่าเลือกเป็นกลุ่มสำหรับสินค้าที่เราเลือกทั้งหมดเนาะและนอกนั้นที่เหลือก็คือตั้งค่าเหมือนกับโฆษณาแบบเดียวเลยใส่งบใส่วันอะไรอย่างเงี้ยแล้วกดเผยแพร่ได้เลยแล้วหน้าแดชบอร์ดมันจะไปอยู่ในหน้าแดชบอร์ดของ Shopee Ad เลยแต่ว่ามันก็จะเห็นว่าเราสามารถใส่ตั้งชื่อได้ด้วยตั้งชื่อแอดกลุ่มด้วยนะว่ากลุ่ม A กลุ่ม B กลุ่ม C แล้วก็แสดงแดชบอร์ดขึ้นมาว่าโฆษณากลุ่มนี้สามารถทำโฆษณาได้เท่าไหร่ใช้เงินไปเท่าไหร่โลแอร์เท่าไหร่คลิกอะไรตัวเลขเมทริกมีเหมือนกันหมดเนาะแล้วก็อย่างหนึ่งข้อดีของแบบกลุ่มคือกดเข้าไปปุ๊บเนี่ยกดเข้าไปในแอดกลุ่มอีกทีนึงเนี่ยข้างในก็จะไส้ในก็จะเป็นบอกเลยว่าลิสต์สินค้าแต่ละลิสต์เนี่ยขายได้ยังไงอะไรยังไงก็จะมีเมทริกแยกไปอีกซึ่งนับว่าเป็นข้อดีมากๆสำหรับแบบต้องบอกก่อนว่าไอ้โฆษณาแบบกลุ่มเนี่ยเป็นฟีเจอร์ใหม่ที่เพิ่มเข้ามาเนาะไอคนที่ทำแบบเดี่ยวอยู่อย่างแบงค์เนี่ยปกติแน่นอนทุกคนต้องทำแบบเดี่ยวอยู่แล้วใช่ปะเพราะว่ามันเป็นพื้นฐานของฟีเจอร์ของ Shopee Ad อยู่แล้วเนาะแบบเดียวอยู่แล้วซึ่งแบบกลุ่มเนี่ยเหมือนเป็นแอดออนเพิ่มเติมขึ้นมาให้เฉยๆเนาะก็คือเหมือนให้เราเลือกได้ว่าเราอยากทำโฆษณาแบบเดี่ยวหรือแบบกลุ่มอันนี้เราก็เลือกได้ตามอิสระที่เราต้องการเลยเนาะเมื่อกี้เราพูดถึงเรื่องของวิธีการทำไปแล้วใช่ปะต่อมาว่าเฮ้ยมันจะมีข้อจำกัดอะไรบ้างสำหรับการทำโฆษณาแบบกลุ่มใน Shopee Ad เนาะเนื่องจากว่าเราทำมาแล้วเราก็จะรู้ข้อจำกัดนิดหน่อยละกันข้อจำกัดเนี่ยก็มีอยู่2อย่างด้วยกันเลยอันดับแรกก็คือเราก็ยังคงไว้เหมือนเดิมก็คือไม่สามารถทำโฆษณาซ้ำซ้อนกับสินค้าเดิมได้เนาะสินค้าแบบเดียวกันจะทำโฆษณาแบบได้เพียง1ชิ้นเท่านั้นก็คือเป็นโฆษณาเขาเรียกว่าเป็นอันนี้มันเป็นเหมือนกฎของการทำ GMV Max บน Shopee Ad เลยนะครับเพื่อมันล็อกไว้เลยว่าไม่ให้เราทำโฆษณาสินค้าแบบเดียวกันแบบซ้ำซ้อนเช่นเราอธิบายให้เห็นภาพเนาะก็คือเรามีสินค้า A ละกันรันโฆษณาแบบเดี่ยวอยู่เนาะเรารันโฆษณาสินค้า A แบบเดี่ยวเนี่ยแต่ว่าถ้าเราต้องการสร้างกลุ่มสินค้าใหม่โดยมีสินค้า A จัดกลุ่มนะสินค้า A บวกกับสินค้า B โดยที่สินค้า A ยังมีรันแบบเดียวอยู่แต่เรากำลังจะสร้างสินค้า A บวก B เป็นกลุ่มเดียวกันแบบกลุ่มเนาะถ้าเรากดเผยแพร่อันนี้ปุ๊บเนี่ย
จะกลายเป็นว่าสินค้า A B แบบกลุ่มเนี่ยมันจะรันใช่ปะแต่สินค้าเดี่ยวที่เป็น A เฉยๆมันจะหยุดรันทันทีพูดง่ายๆคือโฆษณาชิ้นอันเดียวเนี่ยที่เป็นสินค้าเนี่ยสามารถทำโฆษณาได้เพียงรันได้แค่หนึ่งแอดเท่านั้นใช้คำว่าหนึ่งอันเท่านั้นมันไม่สามารถรันได้มากกว่านี้เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยแบบว่าโอเคหลายคนอาจจะมองเฮ้ยมันมีแบบให้รันเพิ่มได้ไหมซ้ำซ้อนได้ไหมก็คืออันนี้บอกเลยว่าไม่ได้ทำไม่ได้เนาะก็คือพูดง่ายๆคือโฆษณาสินค้าไหนก็คือรันได้แค่อันเดียวแค่นั้นแหละไม่ว่าจะแบบเดียวแบบกลุ่มอะไรอย่างเงี้ยครับเลือกได้อย่างเดียวนะชิ้นเดียวต่อมาก็คือบัดเจ็ตในการทำขั้นต่ำโฆษณาเนี่ยครับจะอยู่ที่จำนวนของสินค้าในกลุ่มนั้นๆเนาะในแอดกลุ่มกลุ่มนั้นๆว่าเป็นตกสินค้าละ20 บาทต่อวันอันนี้คือขั้นต่ำต่อสินค้าต่อ20 บาทต่อวันเนาะเป็นการคำนวณแบบง่ายๆอันนี้อธิบายให้เห็นภาพอีกทีบางทีคุณแม่มาอธิบายอ่านแล้วก็แบบรู้สึกว่ายังงงอยู่อธิบายแบบให้เห็นภาพอีกทีก็คือถ้าเราเลือกสินค้ามาทั้งหมด5ชิ้น5แบบเพื่อจัดกลุ่มใช่ไหมงบขั้นต่ำมันก็คือในการทำมันก็คือ100 บาทต่อวันเพราะว่า5ชิ้นใช่ปะหาร100ก็คือ20 บาทนี่คือขั้นต่ำนะถ้าเรามาจัดกลุ่มสินค้า5ชิ้นปุ๊บคุณต้องใส่เงินที่100 บาทต่อวันที่เป็นขั้นต่ำแต่คุณจะใส่มากกว่านั้นก็ได้ถูกปะแต่ถ้าคุณเอาใหม่จัดกลุ่มแค่2ชิ้นเท่านั้น2สินค้าใช่ไหม2สินค้าเนาะเงินขั้นต่ำที่คุณจะรันได้ก็คืออยู่ที่40 บาทต่อวันอันนี้ไม่งงละก็คือพูดง่ายคือสินค้าละ20 บาทเป็นมินิมัมเป็นขั้นต่ำที่จะรันได้เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาเรียกว่าไงดีถ้าเรามีในกลุ่มสินค้าเรายิ่งมีมากมีจำนวนชนิดสินค้าเยอะกลายเป็นว่าเราขั้นต่ำเราก็ต้องใช้เงินมากขึ้นต่อวันมากขึ้นนะอันนี้ก็เป็นเหมือนเป็นข้อจำกัดทั้ง2แบบที่เราบอกไปเนาะต่อมาเนาะก็คือจุดเด่นเลยรู้สึกว่าตั้งแต่ทำเนี่ยจุดเด่นของการทำโฆษณาแบบกลุ่มของ Shopee Ad ที่มันเกิดขึ้นมาแหละมันก็มีจุดเด่นโผล่ขึ้นมาเลยเนาะอันดับแรกเลยคืองบน้อยก็ทำโฆษณาได้เนาะแล้วก็ทำโฆษณาได้หลายสินค้าในครั้งเดียวนะก็ต้องบอกก่อนว่าใครที่มีจำนวนบัดเจ็ตหรืองบไม่มากนักเนี่ยแล้วต้องการทำหลายๆสินค้าในครั้งเดียวแน่นอนว่าโฆษณาแบบจัดกลุ่มแอดกลุ่มเนี่ยก็ค่อนข้างตอบโจทย์แล้วกันนะใช่ว่าตอบโจทย์เพราะว่าอย่างที่เราบอกไปว่าการทำโฆษณาแบบกลุ่ม1สินค้าใช้เงิน20 บาทต่อวันเท่านั้นซึ่งเมื่อคุณไปลองดูคนที่ทำโฆษณาแบบเดี่ยวมาแล้วเนาะก็คือจะใช้เงินอยู่ที่40 บาทต่อวันต่อสินค้า1ชิ้นแบบเดี่ยวนะนั่นหมายความว่าอะไรเฮ้ยมันใช้เงินน้อยลงแบบครึ่งหนึ่งเลยถ้าคุณอยากเอามารวมๆกันอย่างเงี้ยสมมติว่าคุณจะยิงโฆษณาแบบอย่างที่เราบอกไป5ชิ้นใช่ปะแต่แยกเดี่ยวทั้งหมดคุณต้องเอา5ชิ้นคูณ40ถ้าคุณจะตั้งแบบมินิมัมใช่ปะ5ชิ้นคูณ40คุณต้องจ่ายเงินอยู่ที่200 บาทต่อวันแต่ถ้าคุณเอา5ชิ้นเนี้ยมาจัดกลุ่มรวมกันเป็นแอดกลุ่มเดียวแล้วคุณยิงโฆษณาปุ๊บเนี่ยจะกลายว่าคุณใช้มินิมัมขั้นต่ำอยู่ที่100 บาทต่อวันเท่านั้นมันก็เลยกลายเป็นว่าจุดเด่นของมันก็คือเมื่อเราจัดกลุ่มปุ๊บเนี่ยคนที่มีงบไม่มากเนี่ยก็ทำโฆษณาได้มันก็คือมันเขาเรียกอะไรทำให้ข้อจำกัดมันลดลงพูดง่ายๆเนาะแต่คนที่มีเงินเหลืออยู่แล้วเราใช้เงินมากกว่านี้ต่อวันก็ข้อนี้ก็อาจจะแบบมันไม่ใช่จุดเด่นของคุณใช่ปะล่ะแต่ว่าคนที่แบบงบไม่มากอยากลองยิงดูอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันใช้เงินน้อยลงนะตรงนี้เนาะข้อต่อมาจุดเด่นข้อต่อมาก็คือเราสามารถทำการทดลองสินค้าได้ว่าสินค้าไหนดีหรือไม่ดีก่อนอัดงบเป็นรายตัวพอมันมีให้เราจัดกลุ่มแล้วเนี่ยแล้วเขาเรียกว่าเรามีสินค้าจำนวนเยอะมากๆระดับหนึ่งอย่างเงี้ยหลาย SKU หลายชิ้นหลายแบบหลายประเภทอะไรพวกเนี้ยเนาะถ้าใครมีสินค้าจำนวนน้อยๆเนี่ยตรงเนี้ยอาจจะรู้สึกว่ายิงแบบเดี่ยวๆมันก็ไม่ต่างกันใช่ไหมแต่ว่าคนที่แบบโหมีสินค้าแบบ100 SKU เป็น100สินค้าอะไรอย่างเงี้ยเราจะมายิงทุกอันด้วยเป็นแบบเดี่ยวๆโอ้โหหน้ามืดนะใช้คำว่าหน้ามืดเหมือนกันแต่ว่าพอมันจัดกลุ่มได้ปุ๊บเนี่ยเราก็มาลองจัดกลุ่มว่าเฮ้ยจัดกลุ่มหนึ่งเช่นอาจจัดกลุ่ม5ชิ้น10ชิ้นขยุมรวมกันในแอดกลุ่มเดียวแล้วก็ใส่เงินแบบมินิมัมขั้นต่ำเพื่อลองดูก่อนใช้งบประมาณที่ไม่สูงมากนักเนี่ยเพื่อให้ระบบของ Shopee Ad เนี่ยได้ลองใช้เงินทำโฆษณาแล้วก็มาวิเคราะห์ดูว่าโฆษณาของกลุ่มไหน
โฆษณาได้ดีโฆษณาอันไหนมันดีนะดีไม่ดียังไงและอันไหนที่มันดีใช่ปะเราก็ไปกดเช็คไซต์ไหนได้ว่าในแอดกลุ่มนั้นน่ะสินค้าไหนที่มัน performing ดีมากพอมัน performing อันไหนที่ performing ดีมากๆนั่นหมายความว่าไอสินค้าเนี่ยมันมีแววที่จะขายได้โดยการยิงแอดเป็นเดียวๆเราสามารถเอาสินค้านั้นน่ะที่ขายดีอะแยกออกมาทำแอดเดี่ยวได้เลยและอัดเงินเข้าไปให้มากกว่าเดิมได้เห็นปะมันเป็นการทดลองเนาะทำให้แบบเขาเรียกอะไรสินค้าเรามาเช็คดูว่าสินค้าไหนเวลารันมันจะดีไม่ดียังไงก็ตรงนี้ก็มาทำได้เหมือนกันเนาะต่อมาก็คือจุดเด่นข้อต่อมาก็คือการเปรียบเทียบมันดูง่ายขึ้นเมื่อคุณทำรีพอร์ตข้ามแพลตฟอร์มก็คือสำหรับคนที่ทำแพลตฟอร์มทำรีพอร์ตอยู่แล้วฉันว่าทำรีพอร์ตแล้วก็ทำข้ามแพลตฟอร์มอีคอมเมิร์ซต่างๆอะไรพวกนี้ไม่ว่าจะเป็น Lazada Ad เนาะในฝั่งที่เป็น Sponsor Discovery หรือแม้กระทั่ง TikTok Ad ที่เป็น GMV Max เนี่ยครับโฆษณาเหล่านี้มันโฆษณาแบบจัดกลุ่มใช่ปะเป็นแคมเปญแล้วก็เอาสินค้ายัดอยู่ข้างในหลายๆชิ้นใช่ไหมพอเขาเรียกอะไรพอจะมาเปรียบเทียบหรือมาคอมเพลเป็นสินค้าที่เดี่ยวแบบสมัยก่อนเงี้ยที่ยังไม่มีแบบจัดกลุ่มของ Shopee Ad เนี่ยมันจะคอมเพลค่อนข้างยากมันก็ต้องเอาสินค้านั้นมาวัดกันเลยถูกปะเพื่อเรามาดูว่าเป็นยังไงแต่ว่าพอถ้าเรามาเป็นฝั่ง Shopee Ad ที่มันจัดกลุ่มได้ปุ๊บเฮ้ยถ้าเราจัดกลุ่มแบบคล้ายกันสมมติเราจัดกลุ่มแบบคล้ายกันแบบทั้ง TikTok ทั้ง Lazada Shopee ไหนๆมาแล้วก็ลองจัดกลุ่มให้มันเหมือนกันการทำรีพอร์ตมันก็จะดูง่ายขึ้นมันก็จะดูแบบเฮ้ยมันไปด้วยกันได้สำหรับคนที่ทำรีพอร์ตทำ Data อะไรพวกเนี้ยเนาะการเปรียบเทียบข้ามแพลตฟอร์มก็จะดูเขาเรียกอะไรสับสนน้อยลงความเรียบง่ายมันดูมากขึ้นอันนี้ขึ้นอยู่กับว่าเราทำกันยังไงเนาะบางคนทำเป็นลายสินค้าก็อาจจะไม่มีผลตรงนี้แต่บางคนทำเป็นแอดกรุ๊ปมันก็ต้องมานั่งดูว่าเปรียบเทียบคอมเพลเป็นยังไงตรงนี้เรียกว่าจุดเด่นของเขาเนาะที่เรารู้สึกว่าเราลิสต์มาให้แล้วรู้สึกว่าคุณแบงค์แล้วจัดกลุ่มสินค้าแบบไหนดีในเมื่อจัดกลุ่มได้แล้วนี่เพราะว่าจะทำให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดนะแบบไหนที่นำไปประยุกต์ใช้ได้บ้างจริงๆไอ้พวกจัดกลุ่มสินค้าอะไรพวกนี้เราเคยอธิบายไปประมาณหนึ่งแล้วแต่ว่าอันนั้นคือแบบเป็นจริงๆหลายแพลตฟอร์มเหมือนกันก็คือวิธีการจัดกลุ่มสินค้าแต่ว่าเราจะรีแคปมาให้นิดหน่อยกันก็คืออันดับแรกคือจัดกลุ่มสินค้าแบ่งออกตามยอดขายเนาะอันนี้เป็นวิธีที่แบบง่ายรวดเร็วเช่นเราแบ่งเป็นเทียร์เลยเช่นแบ่งเป็นสินค้าที่ขายดีขายปานกลางแล้วก็ยอดขายน้อยเพื่ออะไรเพื่อให้เราลงงบประมาณกับสินค้าที่คิดว่าตามความเหมาะสมสินค้าที่ขายดีแล้วควรอัดเงินเยอะใช่ไหมสินค้าที่ขายปานกลางก็อัดเงินปานกลางสินค้าที่ขายได้น้อยก็อัดเงินให้น้อยหน่อยอันนี้มันก็ make sense ถูกปะต่อมาคือจัดกลุ่มตามโปรโมชั่นตามสต็อกที่มีอันนี้ก็ตามระยะเวลาเช่นอันนี้เป็นวิธีการที่มันดูง่ายแล้วก็สะดวกมากขึ้นสำหรับคนที่แบบยิงแอดพวกแบบตามเวลาแบบมีโปรโมชั่นอันนี้มีโปรสิ้นปีอะไรอย่างเงี้ยเราต้องการเคลียร์สินค้าบางส่วนออกไปอะไรพวกเนี้ยเนาะก็ต้องลิสต์สินค้าตื้อๆแล้วก็จัดกลุ่มทำโฆษณาเดียวไปเลยมันก็ทำสเก็ตดูได้ด้วยแล้วก็ทำเขาเรียกมันง่ายแล้วก็สะดวกกับการมานั่งทำสินค้าทีละชิ้นเป็นไหนๆนะนี่บอกก่อนมันง่ายมันสะดวกนะคนที่ทำทำโปรพวกตามโปรโมชั่นบ่อยๆแล้วยิงแอดพวกเนี้ยมันก็สะดวกขึ้นเนาะต่อมาคือการแบ่งกลุ่มแบบประเภทออกเป็นแบบตาม ROAS สินค้าที่ทำกำไรมากน้อยต่างกันอะไรพวกนี้ครับวิธีนี้ก็จะคล้ายกับการแบ่งตามยอดขายเนาะแต่ว่าอันนี้มันเจาะลึกกว่านิดนึงก็คือให้ดู ROAS ว่า ROAS ไหนมาก ROAS ไหนน้อยเนาะก็จัดกลุ่มรวมกันไว้ด้วยอะไรพวกนี้หรือถ้าเป็นคนที่รู้ว่าสินค้าไหนเนี่ยมาจิ้นเยอะกำไรเยอะกำไรน้อยเนี่ยก็แบ่งตามมาจิ้นก็ได้ว่ากลุ่มนี้เซต A นี้มาจิ้นเยอะเซต B มาจิ้นกลางๆเซต C มาจิ้นน้อยก็แบ่งเงินอะไรพวกนี้ตามนี้ได้เหมือนกันเนาะเรามาสรุปเนาะว่าเฮ้ย Shopee Ad เนี่ยที่มันสร้างโฆษณากลุ่มสินค้าแอดกลุ่มแล้วเรารู้สึกว่าลองแล้วเป็นยังไงเนาะอันนี้ของเราในส่วนตัวของเราเลยเราลองใช้มาประมาณแบบอาทิตย์หนึ่งละมั้งน่าจะอาทิตย์หนึ่งละได้ลองจัดกลุ่มแล้วโดยเริ่มจากกลุ่มสินค้าที่ขายได้น้อยทำไมคุณแม่แบบจัดกลุ่มสินค้าที่ขายได้น้อยไม่เอาขายดีหรอหรืออะไรเงี้ยต้องบอกก่อนว่าเราปกติเรายิงแอดที่เป็นสินค้าเดี่ยวๆที่เป็นขายดีอยู่แล้วรู้สึกว่ามันคอนโทรลระดับหนึ่งแล้วมันสเตเบิลละเราไม่อยากจะไปแบบพอสมันใช่ปะขายดีก็ขายดีเลยแต่ไอ้สินค้าที่มันขายได้น้อยแล้วก็จะแบบทำหยุดปรับนู่นปรับนี่มันก็แบบ
มันก็ยังขายได้น้อยอยู่ใช่ปะมันก็เราก็จะเริ่มจากกลุ่มนี้ก่อนละกันสำหรับเราเนาะเนื่องจากว่าเราพยายามลดงบประมาณกับกลุ่มนี้ด้วยกลุ่มที่ขายไม่ค่อยดีอ่ะพอจัดกลุ่มแล้วพูดง่ายคือเราเอากลุ่มที่มันสินค้าที่มันขายไม่ดีมาอยู่รวมกันไว้พอมาอยู่รวมกันปุ๊บอะมันจะทำให้เราเห็นว่าพอยิงแอดไปแล้วเนาะโฆษณามันจะมุ่งเน้นไปยังสินค้าที่คิดว่าจะทำยอดขายได้ดีที่สุดในกลุ่มที่มันขายได้น้อยอ่ะเราจะเห็นแล้วว่ามันจะมีบางตัว2ตัวที่มันแบบโดดเด้งออกมาแล้วโลแอดมันก็ดีนะดีในที่นี้คือโอเคมันอาจจะไม่ดีเท่าสินค้าที่มันขายดีมากๆอะไรอย่างเงี้ยมันจะกลายเป็นว่าเงินเราอ่ะจะไม่ไปจมกับสินค้าที่เขาเรียกอะไรมันขายได้ยากหรือแอดที่มันทำได้ไม่ค่อยดีอะไรพวกเนี้ยสินค้าที่มันขายไม่ได้มันก็จริงมันก็มีใช้เงินบ้างพวกสินค้าที่มันไม่ค่อยดีแต่ว่าใช้เงินน้อยแล้วก็แบบพอมันรู้สึกว่ามันไม่เกิด conversion ไม่เกิด GMV อ่ะมันก็จะ push อันดันอันที่มันดีรู้สึกว่าเราก็จะเห็นว่าในกลุ่มสินค้าที่มันขายไม่ดีอ่ะมันขายได้น้อยอ่ะมันก็จะมีเทียเขาเรียกอะไรมีกลุ่มสินค้าที่โดดเด่นออกมาในกลุ่มสินค้าที่ขายได้น้อยเหมือนกันก็รู้สึกว่ามันก็เวิร์กอยู่ระดับหนึ่งอะนะส่วนเรื่องของที่ว่าเฮ้ย Shopee Ad เนี่ยเขาเปิดฟีเจอร์ที่เป็นจัดกลุ่มขึ้นมาเนี่ยก็ทำให้เราเนี่ยไปประยุกต์ใช้งานได้ละกันตามความเหมาะสมตามความต้องการของคนทำโฆษณาเนาะเขาเรียกว่าแต่ละร้านค้าก็มีจุดมุ่งหมายในการทำอะไรพวกนี้ไม่เหมือนกันเนาะก็ไปแอพพลายหรือไปประยุกต์ใช้ได้เนาะใครที่ลองใช้แล้วเป็นยังไงบ้างดีไม่ดียังไงเนี่ยมาเล่าให้ฟังกันได้เนาะมาคอมเมนต์นะใน YouTube อะไรเงี้ยคอมเมนต์ได้เนาะโอเคสำหรับวันนี้เท่านี้ก่อนครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ให้กับ Digital Break Time Podcast ครับสวัสดีครับ